หนึ่งในพันธกิจและโจทย์ใหญ่ของรัฐบาลทุกรัฐบาลนั่นก็คือเรื่องของการแก้ปัญหาเศรษฐกิจปากท้องวันนี้ Top News Talk นะคะได้รับเกียรติจากแขกรับเชิญคนพิเศษที่จะมาร่วมพูดคุยเปิดใจเกี่ยวกับเรื่องของการแก้ปัญหาเศรษฐกิจของประเทศไทยซึ่งเป็นโจทย์ใหญ่ที่เป็นความหวังของพี่น้องประชาชนอยู่ในขณะนี้นะคะต้อนรับคุณกิติรัตน์ นรนองค่ะประธานที่ปรึกษาของนายกรัฐมนตรีนะคะสวัสดีคุณกิติรัตน์ค่ะสวัสดีคุณบุรัตน์ครับค่ะขอบพระคุณที่ให้เกียรติรายการ Top News Talk นะคะวันนี้ได้คุยกับคุณกิติรัตน์ต้องบอกว่ารู้สึกยินดีและเป็นเกียรติมากเพราะว่าหนึ่งในเรื่องที่เราคุยกันมาโดยตลอดก็คือเรื่องของการแก้ปัญหาเศรษฐกิจณตอนนี้เนี่ยคุณกิติรัตน์มองว่าเศรษฐกิจของประเทศไทยเราเนี่ยมันกำลังเจอปัญหาอะไรคือชาวบ้านนะดิฉันไปเดินร้านตลาดเขาก็ส่งเสียงสะท้อนมาว่าโอ้เศรษฐกิจมันแย่มากเลยรัฐบาลทำอะไรอยู่ค่ะเศรษฐกิจเติบโตช้าการกระจายรายได้ไม่ดีแล้วก็เสถียรภาพของภาคธุรกิจบางภาคเนี่ยก็ดูจะไม่มีความมั่นคงเท่าที่ควรนะครับที่ผมพูด3คำเนี่ยเพราะว่าคนเขาบอกว่าถ้าเศรษฐกิจที่เรียกว่าดีเนี่ยคือเติบโตเร็วนะฮะแล้วก็มีการกระจายความเจริญทางเศรษฐกิจนั้นอย่างทั่วถึงนะแล้วก็มีเสถียรภาพของราคาสินค้าเสถียรภาพของราคาในตลาดหุ้นนะฮะก็ทั้ง3อย่างเนี่ยเราอยู่ในภาวะที่ไม่ดีอย่างตลาดหุ้นนะตอนนี้คนก็บอกว่าโหตลาดหุ้นแดงเถือกตลอดเลยมันสะท้อนว่าเศรษฐกิจเราตอนนี้กำลังมีปัญหาหนักมากเลยหรือเปล่าคะคุณกิติรัตน์ครับซึ่งปกติแล้วเนี่ยมันพอมันมีปัญหาด้านใดด้านหนึ่งเนี่ยมันก็จะส่งผลไปอีกด้านด้วยนะครับเช่นถ้าเศรษฐกิจเติบโตได้สูงเวลาที่เราจะนำส่วนแบ่งของการเจริญเติบโตนั้นนะให้มันกระจายตัวไปทั่วๆทั้งในหมู่ผู้มีรายได้สูงมีรายได้ปานกลางมีรายได้น้อยเนี่ยมันก็ทำได้ง่ายขึ้นถูกไหมฮะแต่พอมันเติบโตน้อยเนี่ยจะกระจายก็ยากนะแล้วก็พอกระจายได้ยากเติบโตน้อยตลาดหุ้นซึ่งเป็นกระจกสะท้อนความต้องการผลตอบแทนทางการลงทุนของนักลงทุนเขาก็อาจจะอึดอัดใจนะราคาหุ้นก็ไม่เติบโตเกี่ยวกับเรื่องการเมืองด้วยไหมคะตอนนี้ผมไม่ค่อยจะพยายามตามเรื่องการเมืองเท่าไหร่นะฮะแต่ผมคิดว่าความเป็นไปทางการเมืองของบ้านเราก็เป็นไปตามปกตินะคือมันจะต้องมีประเด็นเรื่องนั้นเรื่องนี้ให้หยิบยกมาถกกันนะแต่ว่าถ้าพูดถึงความมีเสถียรภาพในการบริหารจัดการเนี่ยมันก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะเพียงแต่ว่าถ้าเกิดมองมาโยงทางเศรษฐกิจเขาก็บอกว่าเวลาจะบริหารเศรษฐกิจให้ดีเนี่ยมันจะมี2ด้านที่ต้องทำงานด้วยกันคือด้านการคลังนะหมายถึงการจัดเก็บรายได้ของรัฐการใช้จ่ายงบประมาณของรัฐการบริหารบ้านเมืองของฝ่ายบริหารกับนโยบายด้านการเงินนะซึ่งหมายถึงอัตราดอกเบี้ยอัตราแลกเปลี่ยนด้านหลังเนี่ยดูจะซับซ้อนน้อยกว่าแต่ถ้าหากว่ามันไม่สมดุลไม่สอดรับกันมันก็จะมีปัญหาทำให้การบริหารจัดการเศรษฐกิจในระดับมหาภาคเนี่ยไม่ไหลลื่นเท่าที่ควรค่ะแล้วตอนนี้ภาพรวมนโยบายด้านการเงินกับการคลังดูเหมือนจะมันไหลลื่นไปด้วยกันได้ด้วยดีไหมคะณตอนนี้ไม่ดีเลยไม่ดีเลยก็ถ้าเรียนตรงก็คือก็เห็นผู้นำนโยบายด้านการเงินเนี่ยท่านก็แย้งตลอดทางนะยังไม่เห็นท่านสนับสนุนอะไรที่รัฐบาลทำเลยนะความจริงแล้วบางเรื่องที่ท่านออกมาให้ความคิดเห็นเนี่ยมันเป็นเรื่องเสียมารยาทซะด้วยซ้ำไปเพราะมันเป็นงานด้านฝ่ายบริหารเขานะดังนั้นผมคิดว่าไม่ไหลลื่นนะครับและไม่สอดรับกันด้วยคนอาจจะมองว่าคุณกิติรัตน์กำลังพุ่งเป้าไปที่ทางแบบแบงก์ชาติหรือเปล่าก็นั่นแหละครับชัดเจนครับแล้วก็โจทย์ใหญ่วันนี้ที่เราอยากที่จะพูดคุยคือในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยมันมีข่าวหนึ่งคือแน่นอนว่าการที่จะทำให้เศรษฐกิจดีขึ้นนอกจากการไปแก้ปัญหาเศรษฐกิจคือการเติมเงินในกระเป๋าให้กับพี่น้องประชาชนให้ประชาชนเข้าถึงแหล่งเงินกู้ได้ใช่ไหมคะแต่มันมีข่าวเรื่องของการปรับ KPI ของธนาคารออมสินคือธนาคารออมสินเนี่ยเป็นหนึ่งในรัฐวิสาหกิจที่อาจจะจัดอยู่ในกลุ่มที่ต้องทำกำไรส่งเข้าหลวงแต่มีข่าวว่าจะมีการปรับ KPI ตรงนี้รายละเอียดมันคืออะไรคะคุณกิติรัตน์ธนาคารออมสินเนี่ยเป็นรัฐวิสาหกิจหมายถึงรัฐบาลเป็นเจ้าของ 100%ค่ะแล้วก็ถ้าดูตามข้อกฎหมายเนี่ยก็บอกว่าเงินฝากในธนาคารออมสินในรัฐบาลเป็นประกันเพราะฉะนั้นออมสินกับรัฐบาลก็เป็นเนื้อเดียวกันค่ะดังนั้นบ่อยครั้งที่มีความจำเป็นที่จะต้องพยายามแก้ปัญหาอะไรโดยพึ่งพาสถาบันการเงินเนี่ยคนก็จะนึกถึงธนาคารออมสินเป็นอันดับแรกนะแล้วก็อาจจะนึกถึงธนาคารธกสคือธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์เป็นลำดับถัดไป
เราก็อาจจะนึกถึงธนาคารอาคารสงเคราะห์ซึ่งดูแลเรื่องที่อยู่อาศัยนะดังนั้นการที่ธนาคารออมสินเนี่ยจะสามารถทำหน้าที่ให้กับประเทศได้อย่างสมบูรณ์เนี่ยถ้าน้ำหนักมันเอียงไปทางด้านจะต้องทำกำไรเอามากๆเนี่ยถึงจะกลายเป็นผลงานที่ดีของพนักงานบุคลากรถึงจะได้โบนัสที่ดีเนี่ยมันก็อาจจะไม่ค่อยยุติธรรมนักกับตัวธนาคารเนาะเพราะว่าธนาคารเองเนี่ยมีขนาดใหญ่นะครับแล้วก็สามารถที่จะขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศได้ด้วยแล้วเมื่อเศรษฐกิจของประเทศไปได้ดีผลประโยชน์ก็จะกลับมาที่ธนาคารออมสินด้วยเพราะธนาคารออมสินเป็นธนาคารใหญ่ดังนั้นการที่เราเคยวางธนาคารออมสินไว้อยู่ในรัฐวิสาหกิจในกลุ่มที่มีภารกิจที่จะต้องทำกำไรสูงเพื่อจะนำผลกำไรนั้นมาส่งคลังเพื่อจะกลายเป็นงบประมาณเนี่ยมันอาจจะเป็นเป้าหมายที่ไม่สมบูรณ์นั้นการที่เราจะอยากจะย้ายกลุ่มเนี่ยไม่ได้แปลว่าเราต้องการให้ธนาคารออมสินกำไรน้อยลงนะครับแต่ว่าในบางช่วงเวลาเนี่ยธนาคารออมสินอาจจะต้องขยับบางอย่างการขยับถ้าทำให้คนเกรงผมย้ำนะการขยับถ้าทำให้คนเกรงว่าจะกำไรน้อยลงเนี่ยเดี๋ยวจะกลายเป็นขัดต่อวัตถุประสงค์แต่การที่ขยับแล้วเนี่ยแม้จะเกรงว่าจะได้รับกำไรน้อยลงเนี่ยแต่ในที่สุดอาจจะกลายเป็นกำไรที่เพิ่มขึ้นก็ได้โดยเฉพาะยิ่งการแก้ไขปัญหาหนี้เสียผมยกตัวอย่างนี้ครับเวลาที่มีคนเป็นลูกค้าของธนาคารไม่ใช่ธนาคารออมสินเท่านั้นนะครับแล้วเขาเป็นผู้กู้แล้วผิดนัดชำระหนี้เมื่อเริ่มผิดนัดชำระหนี้เนี่ยก็จะมีกระบวนการที่ต้องสำรองการตั้งสำรองก็จะกลายเป็นค่าใช้จ่ายใช่ไหมฮะเมื่อเป็นค่าใช้จ่ายเนี่ยผลกำไรลดลงนะถูกไหมฮะทั้งที่เขายังไม่ได้เป็นรายที่เสียหายแน่ๆแต่ว่าเริ่มมีการผิดนัดชำระหนี้ดังนั้นถ้าหากว่าเราปล่อยให้สถานการณ์เป็นแบบนี้เราบอกว่าเราไม่อยากจะช่วยเขาเลยเพราะเรากลัวว่าการไปช่วยเขาแล้วเนี่ยเดี๋ยวมันจะกลายเป็นผลขาดทุนเนี่ยจริงๆการขาดทุนจากลูกค้ารายนี้เกิดขึ้นแล้วโดยการตั้งสำรองในจำนวนที่สูงถูกไหมนั้นการที่จะมีนโยบายบางประการเช่นลดดอกเบี้ยให้เขาบ้างนะยืดงวดชำระหนี้ให้เขาบ้างนะครับหรือว่าการที่เราจะต้องมีค่าใช้จ่ายในการบริหารจัดการในบางกลุ่มธุรกิจแล้วทำให้ความสามารถในการชำระหนี้ของเขาเนี่ยกลับมาดีได้เหมือนเดิมกลายเป็นการที่ทำให้ค่าใช้จ่ายที่ต้องสำรองเนี่ยมันไม่ต้องสำรองแล้วรับกลับมาด้วยผลกำไรจะเกิดขึ้นนะฮะดังนั้นการย้ายกลุ่มเนี่ยผมคิดว่าเป็นการลดความกังวลของพนักงานนะครับว่าถ้าเกิดจะต้องอยู่ในกลุ่มเดิมแล้วการมีมาตรการมีนโยบายบางอย่างซึ่งที่จริงแล้วจะเป็นผลดีกับธนาคารเองในระยะปานกลางระยะยาวเนี่ยพนักงานอาจจะไม่สบายใจแต่เมื่อย้ายกลุ่มมาปั๊บเนี่ยนะครับก็แปลว่าถ้ากำไรมันเกิดจะต้องลดลงไปบ้างเนี่ยเขาก็จะไม่ได้ผลกระทบในเรื่องของการถูกลดโบนัสหรือผลตอบแทนเมื่อความกังวลนั้นคลายไปเนี่ยเขาก็จะทำงานเต็มที่แล้วพอทำงานเต็มที่เนี่ยปรากฏว่ากำไรไม่ลดหรอกครับเพราะว่าทำแล้วเนี่ยมันกลายเป็นผลบวกซึ่งผมแน่ใจว่าคณะกรรมการเนี่ยจะมีความรอบคอบในการใช้มาตรการอะไรก็แล้วแต่เนี่ยในการดำเนินการแล้วมันจะกลายเป็นผลบวกกับตัวธนาคารเองในระยะทั้งปัจจุบันปานกลางและต่อเนื่องไปด้วยมาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับขอบคุณครับ